ใครๆก็รู้ว่าเจมมีปัญหาผมขาดหลุดร่วงทั้งมลภาวะและที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดสารเคมีที่ต้องเจอแทบทุกวันอะไรที่ว่าดีผมลองมาหมดละแต่ที่ใช้แล้วเห็นผล Revive นวัตกรรมดูแลเส้นผมแบบครบวงจรขั้นตอนที่ 1 Active Fighting Revive เซรั่มขวดเงินช่วยลดการขาดหลุดร่วงดูแลเส้นผมและหนังศีรษะให้มีสุขภาพดีขั้นตอนที่ 2 Passive Fighting Revive เซรั่มขวดดำช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมไม่รีบแบนตั้งแต่โคนจรดปลายพิสูจน์แล้วเส้นผมหนาขึ้นใน 4 สัปดาห์เจมเลือกแล้วสู้ได้ครบจบวงจรผม